สวัสดีครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับนะจากวัสดุเหลือใช้นะครับนะพอดีไม้แผ่นด้านบนมันเหลือนะครับไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยทำขาโต๊ะนะครับนะก็เราไปดูวิธีการ DIY นะครับวิธีการวัดและวิธีการตัดเลยนะครับนะก็เริ่มจากตัดไม้ก่อนนะครับนะพอเสร็จแล้วก็มากำหนดขนาดเหล็กครับนะเหล็กที่ใช้อันนี้เนี่ยเป็นเหล็ก1x1นะครับ1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ1.6นะฮะถ้าเลือกบางกว่านั้นเนี่ยมันจะเชื่อมยากนะครับนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าบางมากมันน้ำหนักมันจะน้อยนะครับมันเบานะฮะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าจะเชื่อมยากทะลุนะครับเชื่อมแล้วมันจะทะลุนะฮะถ้าหนามากมันก็หนักนะครับแล้วก็แพงนะแต่จะเชื่อมง่ายครับนะก็เลือกเอาตามความใช้งานแล้วกันนะครับนะอันนี้ใช้งานเป็นโต๊ะเล็กๆน้อยๆนะครับนะรับน้ำหนักอะไรไม่มากนะครับเบาๆนะก็ไม่ต้องใช้หนาก็ได้ครับใช้ 1.6 นะฮะ 1.6 ส่วนมากพวกนี้ผมเลือกใช้ 1.6 กำลังดีนะครับนะถ้าเป็นงานโครงสร้างหรืองานอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องปรับความหนาของเหล็กนะก็จับฉากมาก่อนเลยครับเชื่อมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมานะครับวิธีเชื่อมนะครับนะเทคนิคการเชื่อมง่ายๆเลยนะครับนะถ้าเชื่อมยังไม่ชำนาญนะครับแต้มยกครับแต้มยกหรือว่าชำนาญแล้วก็แต้มยกได้นะครับไม่มีใครห้ามนะแต้มยกนะครับนะถ้าตรงไหนที่มันห่างมากนะครับนะใช้ลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อมเหล็กเนี่ยลวดเชื่อมเหล็กเป็นชุดผมซื้อเป็นลวดเชื่อมแก๊สมานะครับนะแล้วก็มาเติมนะครับนะก็เติมเข้าไปตรงรอยห่างนะครับมันก็จะช่วยทำให้ไม่ทะลุนะครับไม่ลามออกไปนะครับนะตรงนั้นเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็เชื่อมได้มาเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับเป็นขาพร้อมที่จะวางไม้แล้วนะครับนะวางไม้ก็ใช้สกรูเกียวปล่อยหัวสว่านครับขนาดก็1นิ้วนะครับยิงก็ไปเลยครับไม่มีอะไรมากมายนะครับยิงเข้าไปให้จมนะครับถ้าจะเอาสีโป้หรือดินสอพองอุดก็ได้นะครับนะอุดมันก็จะเรียบนะครับนี่ก็คือวิธีหาแนวของผมนะครับนะเอายิงหัวท้ายให้ตรงก่อนนะเสร็จแล้วก็เอาหาอะไรมาทาบเป็นแนวนะครับหรือใครจะใช้เตายิงเอาก็ได้นะครับเตาก็คือไอ้ที่เป็นเชือกนะครับแล้วก็มีสีนะนะครับขัดเก็บนิดหน่อยครับพออย่าให้มันเป็นเสี้ยนนะครับแล้วก็ลงยูริเทนนะครับกะว่าจะไว้วางข้างนอกด้วยนะครับโต๊ะตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ